ก็มันจะไม่น่าแก้ได้ยังไงทุกคนดูสิเนี่ยมันเอาอะไรมาเป็นหมามันไม่ใช่หมานี่มันเกิดมาเป็นหมูในร่างหมาบ้านทั้งบ้านไม่มีใครตัวโตเท่ามันเลยมึงดูข้าวเหนียวมึงดูน้องมึงหน่อยตัวเท่าเห็บหมานี่มึงดูบักข้าวเจ้าหน่อยแดกยังไงก็ไม่อ้วนมึงดูอีสวยก็แต่สวยนี่กำลังพอดีไม่มีใครเป็นเท่ามึงเลยหมาตัวอื่นนะเขามีขนกันมึงดูหมาตัวอื่นเขามีขนอ้วนเขามีขนกันหมดละหมาตัวอื่นนะเขาสวยก็มีขนเขาเหนียวก็มีขนเขาเจ้าก็มีขนมีมึงตัวเดียวไถขนออกจนเกี้ยงมึงกับว่าจอยกูละงึดหมาอ้วนนอนหมาอ้วนนอนทำไมนอนอยู่ตรงนั้นอ่ะวันนี้เราไปดูหมาอ้วนกันดีกว่าทุกคนทุกคนเคยเห็นหมาอ้วนกันไหมหมาที่คุณคิดในหัวเป็นแบบไหนหมาที่คุณคิดในหัวอาจจะเป็นหมาตัวบางร่างผอมเฝ้าบ้านหมาที่คนคิดว่าอาจจะเป็นหมาที่ใช้ไล่โจรแต่หมาตัวนี้ไม่เหมือนหมาตัวอื่นเพราะหมาตัวนี้นั้นค่อนข้างจะมีความแตกต่างสูงไม่ว่าจะด้วยสรีระข้างนอกตัวเขาไม่ว่าจะภายในจิตใจตัวเขาเขาลืมไปเลยว่าตัวเขาเองนั้นก็เป็นหมาไม่ว่าจะเป็นด้านนอกนั้นที่ไม่มีลักษณะคล้ายหมาแต่เขาดันไปคล้ายหมูเฮ้ยอะไรหมูหนูได้ยินนะหนูได้ยินนะอย่ามาว่าหมูนะไม่ว่าจะภายในจิตใจเขานั้นถ้าเป็นหมาทั่วไปนั้นก็คงจะไล่โจรได้แต่หมาตัวนี้นั้นไม่มีทางเพราะว่าตั้งแต่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กจนโตอย่ามาหยุ่งนะอย่ามาหยุ่งอย่ามาหยุ่งเอาไปไกลๆเอาไปไกลอย่ามาหยุ่งอ่อนไหวอ่อนไหวอ่อนไหวเขาไม่เคยมีจิตวิญญาณแห่งการไล่โจรแต่อย่างใดสิ่งเดียวที่เขาจะง่ำและไล่ได้ก็คือพ่อและน้องชายของเขาเขาบอกว่าอย่ามาหยุ่งน้ำค้างเอาไปไกลๆไปนั่งมองอื่นในน้ำของขี่ดากูนี่หมาที่คุณคิดอาจจะเป็นหมาที่ใช้ไล่เป็ดไล่ไก่ตัวนี้เป็นได้ครับแต่มันกัดตายหมาที่คุณคิดอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงแต่แตกต่างออกไปเพราะว่าเขาสากนั้นเขาเป็นเจ้าของผมไม่ว่าผมจะจับพ่อขออุ้มหน่อยได้ไหมพ่อขออุ้มหน่อยนะขอจับมือหน่อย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 แน่เห็นไหมทุกคนหมาที่ผู้คนเข้าใจและรู้จักนั้นอาจจะเป็นหมาที่รักเจ้าของมากแต่ตัวนี้แตกต่างออกไปเพราะว่าเขานั้นไม่ได้รักกูเลยแม้แต่นิดเดียวดูนะพ่อขอจับมือหน่อยนะน่าเห็นไหมผมบอกแล้วหมาตัวนี้นั้นอาจจะทำให้ทุกคนเปลี่ยนแปลงความคิดเกี่ยวกับหมาไปโดยสิ้นเชิงเพราะว่าเขาไม่เคยรักผมเลยแต่เขารักทุกคนบนโลกยกเว้นกูแต่พ่อรักหนูพ่อรักหนูนิดเดียวขอจับนิดเดียวหลายๆคนอาจจะคิดว่าเพราะเราแกล้งน้องมากเกินไปหรือเปล่าน้องเลยเกลียดเราแต่จริงๆแล้วก็ใช่ก็มันจะไม่น่าแกล้งได้ยังไงทุกคนดูสิเนี่ยมันเอาอะไรมาเป็นหมามันไม่ใช่หมานี่มันเกิดมาเป็นหมูในร่างหมาบ้านทั้งบ้านไม่มีใครตัวโตเท่ามันเลยมึงดูข้าวเหนียวมึงดูน้องมึงหน่อยตัวเท่าเห็บหมานี่มึงดูบักข้าวเจ้าหน่อยแดกยังไงก็ไม่อ้วนมึงดูอีสวยก็แต่สวยนี่กำลังพอดีไม่มีใครเป็นเท่ามึงเลยหมาตัวอื่นนะเขามีขนกันมึงดูหมาตัวอื่นเขามีขนอ้วนเขามีขนกันหมดละหมาตัวอื่นนะเขาสวยก็มีขนเขาเหนียวก็มีขนเขาเจ้าก็มีขนมีมึงตัวเดียวไถขนออกจนเกี้ยงมึงกับว่าจอยกูละงึดว่าได้ว่าเล่นได้พี่น้องเกี้ยงจริงนะเนี่ยนี่ขี้ตาละอีวันนี่นี่ตบไปนี่แบบแม่คิดตาเนี่ยตบไปนี่แปะนี่ตบไปนี่แปะมาตัวอื่นล่ะเขามีขนสุดโตมีแต่มึงน่ะล่ะบ่มีขนตัวเดียวกูว่าอ้วนปาดอึ้งใครวะย่ายถากขนได้นี่มันบ่นี่ลูกและนี่คือน้องข้าวสารหมาไซบีเรียนวูลลี่โคที่ทุกคนต้องรู้จักเพราะเขาคือหมาไขมันค่ะมึงอีสวยเด้อเห็นบ่อีสวยตบไปอ่ะเห็นบ่มึงเบิ่งอีวันอีสวยตบไปนะเป็นเสียงขนปุกเนาะสวยเนาะมึงเบิ่งมันที่นี่ตบสวยนะปุกตบมึงได้อีวันเด้อ
โอ้ปลูกคือกันว่าจะปลูกคนละแบบรักสวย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